ทุกคนครับที่เห็นอยู่นี้ก็คือฮูลาฮูป3กิโลซับหนา10มิลรอบวง110เซนติเมตรจะเป็นไอเทมใหม่ของทางร้านนะครับเราปักตะกร้าให้แล้วนะครับสำหรับคนอ้วนไม่รอบเอวไม่เกิน50เซนไม่เกิน50นิ้วนะครับทุกคนครับสำหรับคนอ้วนฝึกเล่นลดหน้าท้องลดพุงลดไขมันช่วยจัดระเบียบของลำไส้ได้ด้วยนะครับช่วยระบบทางเดินหายใจโล่งสะดวกช่วยกับการทรงตัวได้ด้วยนะครับนี่คือฮูลาฮูปครับประโยชน์ของฮูลาฮูปเยอะแยะมากมายเลยครับปักตะกร้าให้แล้วนะครับทุกคนต้องเป็นสินี่คือ EP 3เราต้องเป็นสิเอ้ยใกล้เป็นแล้วอยู่แล้วกันหรือเปล่า ไม่เอาที่เขียนเป็น เล่นไม่เป็นก็บอกคือโอ้ใกล้แล้วปักตะกร้าให้แล้วนะจ๊ะ